UFS นะคะที่เราจะใช้ที่มีตาฮาลาลนะคะตัวนี้นะคะเราจะตักออกมาประมาณ2ช้อนนะคะแล้วเราจะใช้ปลาดอลลี่ที่เราล้างสะอาดไว้แล้วนะคะตัวนี้นะคะคลุกกับแป้งเพื่อที่เราจะทอดนะคะคลุกกับแป้งค่ะแล้วเราจะนำไปทอดนะคะตั้งกระทะก่อนแล้วก็จะใช้น้ำมันทอดนะคะสำหรับทอดตัวนี้ก็จะมีแต่ฮาลาลอยู่นะคะตัวนี้ใส่น้ำมันสำหรับเราจะทอดใส่ลงไปเยอะหน่อยให้ทั่วๆเลยนะคะคลุกที่ปลาเดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะทอดปลากันทอดไปจนกว่ามันจะเหลืองนะคะกระเทียมแล้วก็ผักอะไรที่เราชอบเราก็เตรียมไว้เลยนะคะแต่ตัวอัสตาจะใช้เป็นผัก3 สีนะคะเป็นพริก3 สีแล้วก็หอมใหญ่นะคะแล้วก็จะใช้เป็นขึ้นช่ายที่เราก็แบ่งเอาไว้นะคะจากครั้งที่แล้วที่เราทำไม่หมดนะคะก็เป็นผักขึ้นช่ายนะคะแล้วก็จะเป็นต้นหอมนะคะบางครั้งเราทำอาหารแล้วมันเหลือนะคะเราก็จะเก็บแบบนี้นะคะเป็นต้นหอมนะคะแล้วก็จะมีน้ำพริกเผานะคะทุกอย่างเราจะดูที่ทางร้านหมดนะคะแล้วก็จะมีเครื่องปรุงของน้ำตาลก็คือน้ำตาลมะพร้าวนะคะแล้วก็ผงปรุงรสไก่แล้วก็เกลือนะคะอันนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสเผ็ดแล้วแต่เราจะใช้ตัวไหนเราเลือกเอานะคะสีสันนะคะทอดไป
อันนี้มันจะหวานอยู่แล้วนะคะ